น้องคะถ้ามีลูกค้ามาถามว่าร้านนู้นถูกกว่าเราจะตอบว่ายังไงดีคะ ก็จะบอกลูกค้าว่าลูกค้าสามารถไปซ่อมร้านนั้นได้เลยค่ะส่วนคุณภาพก็ตามราคาค่ะขออภัยด้วยนะคะคุณลูกค้าเผอิญว่าร้านเราอะค่ะไม่ได้แข่งขันเรื่องราคานะคะเราเน้นที่คุณภาพและประสบการณ์ในการทำงานของช่างนะคะทางร้านเราเน้นซ่อมแล้วจบทุกงานค่ะทุกงานหลังซ่อมเราจะมีประกันให้หมดค่ะหากเคสไหนซ่อมแล้วไม่ผ่านทางร้านไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะหรือเคสไหนที่ซ่อมแล้วไม่จบทางร้านยินดีคืนเงินได้เต็มจำนวนค่ะและลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจซ่อมนะคะอยากซ่อมด่วนซ่อมไวมาได้เลยค่ะที่สกายโกลด์